าฟังนิทานกันแล้วสิงห์ทองเป็นสิงโตหนุ่มอาศัยอยู่ในป่ากว้างสิงห์ทองรักดวงตะวันมากในทุกๆเช้าเขาก็จะรีบตื่นขึ้นมาเพื่อมาเฝ้าดูดวงตะวันที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากท้องฟ้าทางด้านตะวันออกแล้วเขาก็จะนอนเกลือกกิ้งไปบนพื้นหญ้าได้อาบแสงแดดยามเช้าอันอบอุ่นตอนกลางวันแดดจ้าสิงโตอื่นๆก็จะเลี้ยงและหลบเข้าไปนอนที่ใต้ร่มไม้เพื่อให้ร่มไม้นั้นบดบังแต่สิงห์ทองไม่เหมือนใครเขากลับพยายามที่จะหาที่แจ้งนอนผึ่งแดดปล่อยให้แสงแดดร้อนแรงแผดเผาอย่างมีความสุขทุกๆเย็นเมื่อตะวันลับหายไปทางด้านหลังเนินเขาด้านทิศตะวันตกสิงห์ทองจะนอนซึมและหมดความสุขและเฝ้ามองแสงสีเงินแสงสีทองที่จับขอบฟ้าในวันรุ่งขึ้นเย็นวันหนึ่งคำรามเพื่อนคู่หูของสิงห์ทองได้ยินเสียงของสิงห์ทองนั้นถอนหายใจเยือกๆเมื่อตะวันนั้นตกและลับขอบฟ้าไปคำรามเห็นเป็นเรื่องที่ขบขันจึงได้หัวเราะออกมาเสียงดังฮ่าฮ่นี่สิงโตทองนายจะทำอย่างไรถ้าหากว่าพระอาทิตย์จากไปเลยแล้วไม่กลับมาหานายอีกนะคำรามได้ถามสิงห์ทองนั้นนึกกลัวคำพูดของเพื่อนคิดอะไรบ้าๆน่ากลัวแบบนั้นน่ะสิงห์ทองได้แสดงอาการตื่นกลัวนายพูดอย่างนี้หมายความว่าอย่างไรกันฮะคำรามก็ได้ว่าก็ดูสิพระอาทิตย์น่ะลับหายไปทางเนินเขาด้านตะวันตกทุกคืนนายเห็นหรือเปล่าล่ะฉันคิดว่าบางทีนะพระอาทิตย์น่ะอาจจะตกลงใจอยู่ข้างหลังเขาตลอดไปแล้วไม่กลับมาอีกก็ได้โอ้ไม่มีทางอ่ะเป็นไปไม่ได้พระอาทิตย์จะไม่หยุดนิ่งอยู่ที่ไหนหรอกพระอาทิตย์น่ะเดินทางตลอดทั้งคืนอยู่หลังเขานู่นไม่อย่างนั้นจะมาขึ้นที่ทิศตะวันออกทุกๆเช้าได้อย่างไรกันเล่าสิงห์ทองได้รีบอธิบายเหตุผลงั้นเหรอฉันไม่เห็นจะรู้อะไรอย่างที่นายพูดเลยนะคำรามได้พูดอย่างหน้าตาเฉยเขาเป็นสิงโตที่ชอบคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้อยู่เสมอและชอบหลอกเพื่อนสิงโตด้วยกันหลังจากที่คุยกับสิงทองแล้วคำรามก็ได้กลับมานอนหัวเราะคิกคักที่สามารถหลอกให้เพื่อนนั้นกลุ้มใจได้สำเร็จสิงทองที่น่าสงสารนอนกระสับกระส่ายอยู่ตลอดทั้งคืนเขากลัวว่าพระอาทิตย์นั้นจะไม่กลับมาจริงๆเหมือนอย่างที่คำรามว่าเขานั้นนอนไม่หลับเลยสักงีบเดียวจนรุ่งเช้าแต่แล้วในที่สุดท้องฟ้าที่มืดสนิทก็ค่อยๆจางความมืดมิดลงทุกทีจนกลายเป็นสีเทาไม่นานดวงตะวันสีแดงก็โผล่รำไรออกมาจากขอบฟ้าที่ด้านทิศตะวันออกสิงห์ทองได้วิ่งจีไปหาคำรามตะโกนดังลั่นด้วยความดีใจคำรามคำรามดูที่พระอาทิตย์มาแล้วนู่นไงนายเห็นไหมล่ะนายเนี่ยเข้าใจผิดนะที่ว่าพระอาทิตย์จะไม่กลับมานะดูสิคำรามได้อารมณ์เสียที่ถูกปลุกขึ้นมาแต่เช้าตรู่และได้ตะวาดใส่สิงห์ทองฉันไม่ได้บอกสักหน่อยว่าพระอาทิตย์จะไม่กลับมาจริงๆนะฉันพูดเพียงแค่ว่าพระอาทิตย์อาจจะไม่กลับมาต่างหากเล่าเฮ้ยมาปลุกฉันทำไมเนี่ยแต่สิงห์ทองนั้นกำลังมีความสุขที่ได้เห็นดวงตะวันเขาจึงไม่สนใจในคำพูดที่โกรธเคืองของคำรามจนกระทั่งเที่ยงวันตะวันนั้นเริ่มจะคล้อยต่ำไปในทางเนินเขาทางด้านทิศตะวันตกเหมือนเคยฉันอยากรู้นะว่าจะมีอะไรอยู่ที่หลังเนินเขาแล้วทำไมพระอาทิตย์ถึงได้ไปที่นั่นทุกคืนน่ะต้องรู้ให้ได้แล้วล่ะฉันจะต้องตามไปดูให้เห็นกับตาให้ได้ว่าพระอาทิตย์น่ะหายไปไหนสิงห์ทองได้รำพึงกับตัวเองเขาจะต้องรู้ความจริงให้ได้จึงได้พรวดพลาดขึ้นยืนสิงห์ทองได้ตัดสินใจและออกวิ่งไปทางทิศตะวันตกสิงโตตัวอื่นนั้นรู้สึกเป็นห่วงสิงห์ทองที่ทำอะไรแปลกประหลาดแต่คำรามนั้นกลับหัวเราะชอบใจเอ้ยฉันเห็นว่าเจ้าสิงโตทองน่ะหลงเสน่ห์ของพระอาทิตย์มากไปหน่อยไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวพอหายคลั่งก็จะกลับมาเองนั่นแหละในขณะที่เพื่อนฝูงห่วงใยกันอยู่นั้นสิงห์ทองก็กำลังวิ่งข้ามทุ่งกว้างด้วยพลังขาอันแข็งแรงของสิงโตผู้เป็นเจ้าป่าม้าลายและยีราฟที่กำลังกินใบหญ้าอยู่นั้นได้หลบหนีออกจากเส้นทางด้วยความเกรงกลัวแต่สิงห์ทองไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำไปตลอดเวลาที่เขาวิ่งแข่งกับดวงตะวันที่เดินอยู่บนท้องฟ้านั้นในที่สุดสิงห์ทองก็มายืนอยู่ที่ยอดเขาเบื้องหน้าของเขานั้นคือทะเลอันกว้างใหญ่ไกลแสนไกลจนไม่เห็นฝั่งและบริเวณขอบฟ้าที่จะหลดกับพื้นน้ำนั้นเขาก็ได้เห็นดวงตะวันยอดรักกำลังจมลงไปในทะเลอย่างช้าๆสิงห์ทองนั้นได้ตื่นตระหนกตกใจเปลวไฟอันชดช่วงของดวงตะวันคงจะต้องถูกคลื่นทะเลดับให้มืดมิดอีกไม่มีโอกาสได้ส่องแสงอีกแน่ๆคำรามได้ร้องลั่นเพื่อเตือนภัย
แต่ดวงตะวันนั้นไม่สนใจคำเตือนด้วยความหวังดีของเขาเลยค่อยๆจมลงไปในทะเลทีละเล็กทีละน้อยสาดแสงสีทองไปทั่วผืนน้ำและในที่สุดก็หายไปหมดทั้งดวงความมืดมิดได้เข้ามาปกคลุมทั่วทุกหนแห่งอีกครั้งสิงห์ทองได้สะอึกสะอื้นอยู่ที่ริมทะเลนั่นเองหมดเรี่ยวหมดแรงนอนหมอบอยู่ตรงนั้นไม่ขยับขยื่นไปไหนจนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นดวงตะวันได้โผล่ออกมาส่องแสงยิ้มอย่างสดใสให้กับเขาทางขอบท้องฟ้าด้านทิศตะวันออกอีกครั้งสิงห์ทองได้รีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็วส่งเสียงคำราวสวัสดีกับดวงตะวันยอดรักสิงห์ทองนั้นคิดหนักมาตลอดทั้งทางที่เขาเดินกลับเขาเดินบุกป่าข้ามแม่น้ำเดินผ่านเข้าไปในโขลงช้างเพื่อที่จะกลับบ้านนี่คำรามฉันรู้แล้วแหละว่าอะไรเกิดขึ้นในตอนกลางคืนน่ะเขาได้บอกกับคำรามเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วโลกของเราน่ะต้องกลมเหมือนอย่างพระอาทิตย์แน่ๆที่เราไม่เห็นพระอาทิตย์ในตอนกลางคืนก็เพราะว่าพระอาทิตย์ไปส่องสว่างอยู่อีกซีกโลกนึงแต่ในทุกๆเช้าพระอาทิตย์ก็จะต้องกลับมาที่ซีกโลกที่เราอยู่ยังไงล่ะคิดอะไรโง่โง่น่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกสิงโตทองฉันว่านายน่ะหลงเสน่ห์พระอาทิตย์มากไปแล้วนะโลกกลมเหรอฮะไร้สาระน่ะคำรามได้ว่าความจริงแล้วสิงโตตัวไหนล่ะเนี่ยที่โง่เขลาสิงทองหรือว่าคำรามกันล่ะคะ